ทำไมใบบุญถึงอยากบวชครับอยากไปนิพพานเพราะอะไรถึงอยากไปนิพพานนะลูกนิพพานมันดีกว่าสวรรค์สวรรค์นั้นต้องตายแล้วมาเกิดใหม่นิพพานต้องตายแล้วเกิดใหม่ทำไมใบบุญถึงอยากบวชครับอยากไปนิพพานอยากไปนิพพานเพราะอะไรถึงอยากไปนิพพานนะลูกนิพพานมันดีกว่าสวรรค์ดีกว่าสวรรค์ยังไงถ้าสวรรค์นั้นต้องตายแล้วมาเกิดใหม่อ่าฮะวิญญาณนั้นเป็นก็เป็นคนเหมือนเราค่ะเป็นร่างเราแค่นั้นอ๋อเหรอวิญญาณก็คือเป็นร่างเราแค่นั้นแล้วก็ยังไงต่อคะวิญญาณนั่นเป็นร่างเราปกติตัวเหมือนเราค่ะเหมือนเรามากเออถ้าแบบนี้เหมือนเรามากเลยแต่ถ้าเราตายเราตายแล้วค่ะจิตใจของเรานั่นค่ะจะหายไปอย่างรวดเร็วอันนี้หมายถึงว่าจิตใช่ไหมลูกใช่โอ้หายไปรวดเร็วแล้วจะไปไหนอ่ะแล้วมันจะไปไหนอ่ะก็อยู่ในตัวเราไปบนอากาศไปบนอากาศโอ้โหทำไมหนูคิดอย่างนี้ล่ะลูกจิตเราก็จะมองไม่เห็นถ้านิพพานนิพพานต้องตายแล้วไม่เกิดใหม่ต้องตายแล้วก็ไม่เกิดใหม่ใช่ไหมนิพพานเกิดหรือไม่เกิดไม่เกิดใช่ไหมแต่ว่าสวรรค์ตายแล้วต้องเกิดใช่ไหมลูกใช่เกิดแล้วหนูหมายถึงว่าหนูก็ต้องมาเป็นเด็กอีกใช่ไหมใช่ต้องมาเด็กหนึ่งขวบแม่คะวันนี้หนูอยากไปบวชหนูหลับตาทุกครั้งเห็นแต่ไฟจะไหม้เห็นแต่พายุเข้าเงาฝนตกน้ำท่วมอยากไปบวชพรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้เลยเหรอลูกใช่พรุ่งนี้ได้ยังไงหนูยังอายุ5ขวบอยู่เลยรอได้ไหมล่ะได้รอนะทำไมหนูหลับตาลงหนูนั่งสมาธิหรอหรือยังไงจะเห็นแต่ความทุกข์หนูเห็นแต่ความทุกข์เลยเหรอลูกความทุกข์ยังไงครับมีแต่น้ำท่วมมันมีแต่น้ำท่วมเหรอลูกไปทุกเมืองทุกเมืองเลยเหรอครับใช่โอ้โหแล้วหนูอยากไปบวชนี่คืออะไรอ่ะทำไมหนูถึงจะไปบวชล่ะครับเห็นแต่ความทุกข์ทางโลกโอ้ยเหรอคะนี่แหละค่ะทุกคนทุกคนจะคิดว่าแม่จะนั่งสอนนะคะพอดีพาน้องมานั่งสมาธินะคะในห้องพระบังเอิญน้องก็สนทนากับคุณแม่สั้นๆว่าหนูขอไปบวชได้ไหมครับแม่เหมือนประมาณว่าหลับตาลงนั่งสมาธิแล้วที่น้องพูดกับแม่เมื่อสักครู่เนาะว่าเห็นแต่ความทุกข์เห็นแต่น้ำท่วมเห็นแต่ไฟไหม้ก็เลยอยากไปบวชนะคะก็ตามความเข้าใจของเด็กกันเนาะอย่าไปคิดอะไรมากทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนแต่ เขายังเป็นเด็กอาจจะเห็นในมุมมองนึงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่สัมผัสอยู่หรือเปล่าก็เป็นไปได้แต่ทั้งสิ้นทั้งมวลคุณแม่ไม่เคยแต่งคำให้กับน้องทุกอย่างคือความรู้สึกที่น้องพูดออกมาเองพ่อน้องขอบวชบ่อยมากเลยพักนี้นะคะขอบคุณที่รับชมคลิปอย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์มหรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะและตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อซัพพอร์ตพวกเราได้แล้วนะคะ